ฉันไม่เคยเห็นทุ่งดอกหญ้าที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยนี่เธอชอบดอกหญ้าเหรอฉันเคยเห็นเธอเอาไปปักผมตอนที่อยู่ที่น้ำตกอะคงเป็นเพราะว่าพวกเรามันหัวอกเดียวกันมั้งดอกหญ้าใครๆก็มองว่าไร้ค่าเป็นแค่วัชพืชดีแต่อยากจะฟันมันทิ้งแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็พยายามที่จะมีชีวิตต่อเพื่ออยู่ให้คนเหยียบย่ำไงนี่ใครบอกว่ามันไร้ค่ามันช่วยอุ้มดินทำให้ดินชุ่มชื้นช่วยดักตะกอนดินช่วยดักขยะริมคลองเป็นอาหารสัตว์ก็ได้ปุ๋ยก็ได้แล้วก็มุงหลังคาก็ได้และที่สำคัญนะรากของมันเนี่ยก็หอมใส่ในตู้เสื้อผ้าไล่แมลงได้ดีทำไมคุณรู้เยอะจังอ่ะก็ฉันเอาเป็นต้นแบบในการออกแบบเครื่องประดับที่บริษัทฉันนะสิเธอรู้ไหมลูกค้าเนี่ยชอบเยอะมากออเดอร์เพียบเลยจริงเหรอมีคนชอบดอกหญ้าด้วยเหรอจริงสิฉันเองก็ชอบ ถ้าเกิดว่าเธอชอบดอกหญ้าเนี่ยเธอก็สามารถมาทำงานที่บริษัทฉันได้นะเผื่อเธอจะมีไอเดียดีๆมานำเสนอฉันได้ทำไมคุณไม่ให้เจ้าสาวคุณช่วยล่ะดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นลูกสาวคนรวยน่าจะเรียนสูงคงจะเก่งกว่าเด็กจบม.3 อย่างฉันมั้งเขาจบแค่ม.6 เองอะไม่อยากเรียนเพราะว่าไม่ชอบเรียนพ่อคงจะตามใจมากเลยนะนี่ขนาดลูกตัวเองอายุแค่18ก็รีบหาผัวให้ลูกแล้วคงหวังจะจับผู้ชายรวยเห็นแก่ตัวที่สุดนี่เธอรู้ได้ไงว่าคู่มั่นฉันอายุ18ฉันก็เดาเล่นไปอย่างนั้นแหละนี่อย่าบอกนะว่าถูกด้วย เก่งจังเลยเราโอ๊ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยอะสบายใจจังฉันเนี่ยนะอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ไปเป็นผีเสื้อจะได้บินไปเกาะต้นนี้ไปต้นนู้นต้นนู้นไปต้นนั้นแล้วก็ต้นนี้ไปต้นนู้น คงจะมีความสุขน่าดูเลยอะ